วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอาเมนูเค้กกาแฟหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากกันนะคะวิธีการทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับเมนูนี้เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะเราจะใช้นะคะน้ำร้อนกับกาแฟนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะพักทิ้งไว้นะคะให้อุ่นๆหลังจากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของไข่แดงกันค่ะตามด้วยน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจนน้ำตาลละลายนะคะหลังจากนั้นใส่นะคะในส่วนของแป้งอัลมอนด์ลงไปค่ะตามด้วยกาแฟที่พักไว้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เป็นเม็ดเลยนะคะหลังจากนั้นใส่นมอัลมอนด์ลงไปค่ะตามด้วยนะคะน้ำมันมะกอกค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันเรามาใช้ส่วนของผสมของไข่ขาวกันนะคะเราจะตีไข่ขาว3ฟองกันก่อนด้วยสปีดกลางนะคะพอสัก1 นาทีผ่านไปให้ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะตีด้วยสปีดสูง1 นาทีใส่น้ำตาลหล่อหั่งกล้วยลงไปนะคะทยอยใส่ลงไปเรื่อยๆตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะจนตั้งยอดอ่อนหลังจากนั้นนะคะตีตัดฟองอากาศอีก1 ครั้งนำส่วนผสมนะคะไข่ขาวนะคะแบ่งเป็น3 ส่วนค่อยๆผสมกับส่วนของไข่แดงค่ะผสมเข้าด้วยกันนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เอามาเทในพิมพ์ในลักษณะอย่างนี้เพื่อเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนั่นเองค่ะแล้วเราก็เอาไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันหม้อทอดไร้น้ำมันเราต้องวอร์มเตาไว้ก่อนประมาณ5 นาทีนะคะเราใช้อุณหภูมิอยู่ที่170 องศาประมาณ20 นาทีค่ะแต่แรกเราก็จะได้เค้กกาแฟคีโตนะคะกับหม้อทอดไร้น้ำมันแบบง่ายๆกันแล้วนะคะในการทานมื้อเช้าลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ